Wonderboy is a clear prodigy. And in this modern era of basketball, Childhood prodigy turned Real Madrid star is hands down the draft's most skilled and NBA-ready prospect. We've never seen a 19-year-old European prospect accomplish what Doncic has, winning EuroLeague MVP and helping lead his nation to a European championship. The Atlanta Hawks select Luka Doncic. Seconds. It's going to take some Luka magic to save the possession. And that's what it is! Doncic pulls up, three-pointer. Bang! Bang! It's good! Doncic wins the game at the buzzer! สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania นะคะและวันนี้ค่ะทุกคนก็อยู่กับแอดมินตูนเช่นเคยค่ะก่อนอื่นนะคะตูนก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตามรายการ The Story ของตูนนะคะกำลังใจเนี่ยมากมายเหลือเกินและตูนเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้รอนานเลยค่ะรีบจัด EP 2 มาทันทีก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับตูนด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะตูนจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับผู้เล่นที่มีทักษะการเล่นบาสระดับเทพทั้งที่ยังอายุน้อยอยู่นะคะอนาคตเนี่ยซุปเปอร์สตาร์ของลีกยังแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะลูก้าแมจิกนะคะ Here's a switch. It's Luka against Josh Richardson. Left side of the floor. Luka's three. It's a ring. Again from Boston. Again. Luka Magic on a 7. I don't have words. ลูก้า ดอนชิชค่ะเกิดที่ลูบิยานาสโลเวเนียคุณแม่ของเขาเนี่ยก็คือมีเรียมพอตเตอร์บินค่ะในตอนนั้นเนี่ยเปิดร้านเสริมสวยนะคะและคุณพ่อก็คือซาซา ดอนชิชเป็นอดีตโค้ชและก็นักบาสเกตบอลมืออาชีพเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอีกคนนึงเลยนะคะได้ความเก่งการเล่นบาสเกตบอลมาจากคุณพ่อส่วนความหล่อเนี่ยก็ได้มาจากคุณแม่แบบเต็มเลยค่ะด้วยความที่คุณพ่อเป็นนักบาสนะคะลูก้าเริ่มจับลูกบาสครั้งแรกตั้งแต่อายุ7 เดือนเลยและเขาก็จะมีแป้นบาสเล็กๆอยู่ในห้องตั้งแต่อายุ1 ขวบคุณแม่สุดสวยของลูก้าเนี่ยบอกนะคะว่าลูก้าเริ่มเล่นบาสมาตั้งแต่อายุ6 ขวบแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่ชอบกีฬาทุกอย่างเลยค่ะ but at the end he thought that he's the best in basketball so okay I'm gonna be a basketball player แต่แล้วค่ะหลังจากที่ลูก้าได้ลองเล่นมาทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเล่นบาสเกตบอลได้ดีที่สุดและเขาเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเอาแหละเขาจะเป็นนักบาสเกตบอลเนี่ยแหละค่ะตอนอายุ7 ขวบค่ะเขาเริ่มเล่นบาสที่โรงเรียนทีมระดับประถมนะคะทีมคู่แข่งเนี่ยก็จะอายุประมาณ10 ขวบค่ะเขาได้บอกว่า I was always training and playing with older kids who had much more experience than me many of them were bigger and faster than me too so I had to beat them with my brain ลูก้าบอกเลยค่ะว่าเขาเนี่ยซ้อมแล้วก็เล่นบาสกับเด็กที่มีอายุมากกว่าและก็มีประสบการณ์มากกว่าด้วยส่วนมากก็จะตัวใหญ่กว่าแล้วก็เร็วกว่าดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องเอาชนะเด็กพวกนั้นด้วยการใช้สมองของเขานี่แหละค่ะโค้ชในวัยเด็กของลูก้าค่ะได้เอ่ยถึงลูก้าไว้ว่า incredible basketball IQ when he was a little boy ลูก้าเนี่ยมี IQ การเล่นบาสที่เหลือเชื่อมากๆตอนที่เป็นเด็กนะคะ if the outcome wasn't the win it was a emotional moment for him every time แล้วถ้าเกมไหนที่ลูก้าไม่ชนะเนี่ยเขาก็จะแบบว่า emotional คือประมาณว่าค่อนข้างเครียดแล้วก็เสียใจมากๆทุกครั้งเลยค่ะแต่ว่าชีวิตวัยเด็กของลูก้าเนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทั้งหมดนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ของเขาเนี่ยแยกทางกันตอนที่ลูก้าอายุได้9 ปีสิทธิ์การเลี้ยงดูทั้งหมดอยู่กับคุณแม่ค่ะและแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะผ่านช่วงนี้ของชีวิตไปได้แม้คุณแม่ของเขาเองก็ได้พูดเอาไว้นะคะ It was hard for him of course for every kids มันเป็นเรื่องที่ยากเลยทีเดียวสำหรับลูก้าแล้วก็แน่นอนเลยค่ะเรื่องแบบนี้ยากสำหรับเด็กทุกคนอยู่แล้ว I've tried to make it as easy as possible but it's hard ถึงแม้ว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยจะพยายามทำให้มันง่ายมากที่สุดแต่มันก็ยังยากอยู่ดีคุณแม่เขาเล่าอีกค่ะว่าสิ่งที่ช่วยให้ลูก้าผ่านไปได้เนี่ยก็คือ basketball maybe this is also the reason that he's good at basketball one of them made him grow a little bit more คุณแม่ก็บอกอีกค่ะว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูก้าเนี่ยเล่นบาสเก่งก็ได้ค่ะและก็ทำให้ลูก้าเนี่ยเติบโตขึ้นอีกตอนอายุ13นะคะลูก้าย้ายไปอยู่ที่มาดริดในสเปนห่างจากบ้านเกิดถึง 1,000 ไมล์และก็เซ็นสัญญา5 ปีกับเรอัลมาดริดแน่นอนค่ะความเป็นห่วงของหัวอกคนเป็นแม่ของเขาในตอนนั้นนะคะได้บอกกับเขาว่า you are really good you have time you can go later แม่เขาบอกกับลูก้าว่าตัวของลูก้าน่ะเก่งมากนะแล้วก็ยังมีเวลาอีกเยอะค่อยไปที่หลังก็ได้แต่ลูก้าค่ะด้วยความมุ่งมั่นของเขามองไปที่ดวงตาของแม่แล้วเขาก็บอกกับแม่เขาว่า I want
to try เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะไปและเขาอยากจะพยายามทำอ่ะเด็กอายุวัยเพียง13ปีอย่างลูก้านะคะต้องอยู่คนเดียวที่สเปนเป็นเวลากว่า3ปีค่ะช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ยากมากสำหรับลูก้าเพราะเขาไม่พูดสเปนเลยไม่มีเพื่อนคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องลูก้าบอกค่ะว่าเขาใช้เวลากว่า3เดือนนะคะในการอยู่เงียบๆและพยายามฟังคนอื่นเรียนรู้ภาษาสเปนอย่างรวดเร็วค่ะแต่การที่ต้องห่างไกลบ้านแบบนี้เนี่ยนอกจากจะยากสำหรับลูก้าแล้วยิ่งยากสำหรับคนเป็นแม่มากขึ้นไปอีกนะคะ It was crazy hard I cannot explain how hard it was I was crying I was there every weekend but I was crying คุณแม่เขาบอกเลยค่ะยากจนไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดอย่างไรคุณแม่เขาร้องไห้ตลอดเลยนะคะคุณแม่เล่าอีกค่ะว่าไปหาลูก้าทุกอาทิตย์ก็เอาแต่ร้องไห้ก่อนที่ในภายหลังคุณแม่เขาจะย้ายตามไปอยู่ด้วย With the lay-in and Luka Doncic with the full corner. Are you serious? Come on, Luka, stop that. หลังจากที่อยู่ในระบบการฝึกซ้อมของเรียลมาดริดมา3ปีลูก้าก็เปิดตัวในเกมแรกกับทีมท็อปของเรียลมาดริดในวัย16ปี2เดือนกับอีก2วันลงสนามเพียงแค่2นาทีเท่านั้นเขาก็สามารถยิง3คะแนนลูกแรกได้ค่ะถือว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรและก็เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ3ในลีกสเปนด้วยทักษะและความสามารถที่พิเศษเหลือเกินของลูก้าเขาถือว่าเป็น rising star ของลีกสเปนอย่างแท้จริง Youngster smells it out. Oh, no, he didn't. My Lord. Look at Luka. ในปี 2016 ลูก้าประกาศเข้าร่วมทีมชาติสโลเวเนียค่ะมีโอกาสได้ร่วมเล่นกับผู้เล่นมืออาชีพระดับ NBA อย่างโกรัน ดาร์กิชและก็ได้แข่งขันกับผู้เล่นชั้นยอดของ NBA อย่างคริสตาปอซิงกิสลิกกี้รูบิโอและก็คู่พี่น้องอย่างพาวและก็มาร์กซอร์ค่ะและลูก้าก็ทำสำเร็จพาสโลเวเนียคว้าเหรียญทองคว้าแชมป์ยูโรลีกแชมเปี้ยนครั้งแรกในประวัติศาสตร์ I just can't believe we did it nobody believed in us and never thought we are going to win but we did it เขาบอกค่ะว่าพวกเขาไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะทำได้แล้วก็ไม่มีใครคิดด้วยว่าพวกเขาจะทำได้และก็ไม่คิดด้วยว่าจะชนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะความยอดเยี่ยมของลูก้ายังไม่จบแค่นั้นเขาคว้ารางวัล European MVP อีกด้วยนะคะ The Atlanta Hawks select Luka Doncic from Ljubljana, Slovenia and Real Madrid. ในปี 2018 ลูก้าได้รับการดราฟเข้าสู่ NBA ในอันดับ 3 โดยทีม Atlanta Hawks แต่แล้วเนี่ยก็มีการเทรดสิทธิ์ดราฟโดยทาง Dallas Mavericks เสนอสิทธิ์ดราฟรอบแรกแบบปกป้องปี 2019 Protected Future First Round Pick ให้กับทาง Atlanta Hawks ค่ะเพื่อแลกกับลูก้า Dallas Mavericks ได้ลูก้าในขณะที่ Atlanta Hawks ได้เทรย์ยังและก็สิทธิ์ดราฟรอบแรกในวันดราฟด้วยความสวยของคุณแม่ของลูก้าอดีตนางแบบเนี่ยนะคะก็เป็นที่จับตามองของสื่อคุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะแบบดีใจมากๆ I never thought oh my god he could play in the NBA เธอไม่คิดเลยค่ะว่าลูก้าจะสามารถเข้า NBA ได้แม้แต่ตัวลูก้าเองนะคะยังเคยให้สัมภาษณ์ใน New York Times ค่ะ Honestly it's like a dream ลูก้าบอกเลยค่ะว่านี่คือเรื่องจริงหรือเนี่ยเขารู้สึกเหมือนฝันไปเลยนะคะและคุณแม่ก็ย้ายตามลูก้ามาอยู่ที่ดัลลัสอีกครั้งหนึ่งเรื่องการเทรดสิทธิ์ดราฟเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ทาง Dallas Mavericks เนี่ยได้วางแผนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วอย่าแปลกใจนะคะถ้าในวันที่ดราฟเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นลูก้าใส่หมวกของ Atlanta Hawks แทนที่จะเป็นหมวกของ Dallas Mavericks ลูก้า ดอนชิกเนี่ยเป็นนักกีฬาคนสำคัญที่ทางเจ้าของทีมแล้วก็ฝ่ายบริหารต่างๆเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเลยค่ะอยากจะได้ตัวมาร่วมองค์กรเป็นอย่างยิ่งโค้ชบริก คาร์ไลส์นะคะได้บอกเลยค่ะตอนแรกเนี่ยพวกเขาคิดว่าน่าจะได้ลูก้าแต่พอผ่านไปอีกสัก 2-3 วันเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะมีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเขาบอกเลยค่ะว่า he just too good ลูก้าเนี่ยดีเกินจริงมากๆแล้วเขาก็บอกด้วยความมั่นใจเกี่ยวกับลูก้าเนี่ยค่ะ we get a guy who we think is the franchise foundation piece เขาคือคนที่พวกเราอยากจะให้มาเป็นแกนหลักขององค์กรมาถึงตรงนี้แล้วต้องขอชื่นชมทีมงานแมวมองของ Dallas Mavericks จริงๆนะคะมองได้ขาดมากๆและลูก้าเนี่ยแหละค่ะก็คือคนที่จะสร้างอนาคตที่สดใสให้กับ Dallas Mavericks ไม่ต่างอะไรจากเดิร์ก โนวิสกี้เลยนะคะ And 2019 Kia NBA Rookie of the Year is Luka Doncic. แ
และในปีแรกที่ลีก NBA นะคะลูก้าถูกเลือกเป็นหนึ่งใน NBA Rookie First Team ค่ะและด้วยความโดดเด่นเขาได้รับรางวัล NBA Rookie of the Year ถือเป็นผู้เล่นยุโรปคนที่2ค่ะต่อจากพาวกาซอร์และก็เป็นผู้เล่นคนที่6ค่ะที่ไม่ได้เกิดในประเทศอเมริกาแต่สามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year ได้ปีที่2ของ NBA เป็นการติด All-Star ครั้งแรกในชีวิตของเขาเป็นผู้เล่นยุโรปที่อายุน้อยที่สุดแล้วได้รับเลือกเป็นผู้เล่น5คนแรกใน All-Star Game ถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่ของลูก้าในปี 2020 และปี 2021 ลูก้าได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน All NBA First Team ถึง 2 ปีติดตั้งแต่ปี 2020 ค่ะเขาได้รับเลือกติด NBA All-Star ถึง 3 สมัยติดต่อกันและด้วยผลงานอันเหลือเชื่อเดินหน้าทำลายสถิติและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เขาได้เซ็นสัญญา 5 ปี Supermax Contract ที่ 207.1 ล้านเหรียญกับทาง Dallas Mavericks และนี่ก็เป็นเพียงแค่ฤดูกาลที่ 4 ของลูก้าเองนะคะด้วยวัยเพียง 23 ปีกับอีก 73 วันอนาคตของเขาใน NBA เนี่ยยังอีกยาวไกลเขายังคงมีเวลาที่จะสร้างสรรค์ผลงานอันสุดยอดให้แฟนๆอย่างพวกเราได้ประจักษ์ถึงความมหัศจรรย์เหมือนไร้เวทมนต์ลูก้า Magic